Our top story today, Typhoon Lingling is inching closer toward the Korean peninsula and is already causing damage to the southern and western islands and the coastal areas. ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินอินชอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์เพื่อเข้าไปที่อินชอนซิตี้กันถ้าเป็นโลคอลบัสเนี่ยเราสามารถเดินขึ้นไปจ่ายเงินกับคนขับรถได้เลยก็คืออีกแป๊บนึงเดี๋ยวรถจะมาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าวันเนี้ยมรสุมจะเข้าจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยบนรถบัสงงๆสถานีที่เราจะไปมันเป็นภาษาเกาหลี Typhoon Lingling is expected to be one of the strongest typhoons South Korea's ever seen. มาอยู่ที่สตาร์บัคในเมืองอินชอนแล้วนะคะต้องซื้อเสื้อมาเปลี่ยนลองใส่ไซส์เดียวมาวันที่พายุไต้ฝุ่นเข้าภารกิจวันนี้เราคืออาชีพฟิลเลอร์เอาดูใกล้ๆกันก็ดูนะคะ Typhoon Lingling is quickly getting closer, bringing more rain and strong winds. แล้วก็รู้สึกว่ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆโทรศัพท์ค่ะส่ง emergency alert มาแล้ว Lingling is a medium-sized typhoon with a maximum wind speed of 145 to 180 kilometers per hour. การมาสวยครั้งนี้นะคะลำบากมากเพราะว่าเดินฝ่าพายุไต้ฝุ่นแรงมากแบบลมเราจะปลิวตัวหนักนะผ่านมีดหมอมาเรียบร้อยในคลินิกนะคะเขาไม่ให้ถ่ายภาพเนาะอันนี้จะเป็นการเสริมจมูกแบบไม่ผ่าตัดฟังดูดีซึ่งความจริงแล้วมันก็คือการทำทั้งสองอย่างฟิลเลอร์ร้อยไหมในทีเดียวกันนั่นเองก่อนจะทำเนี่ยเขาจะมีการอธิบายถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอาการปกติคือยังไงมันจะบวมกี่วันหรือว่าถ้ามันไม่ปกติถ้ามันบวมมากบวมแล้วไม่หายมันเป็นหนองโอ้ฉันควรจะทำไหมขั้นตอนนะหรือว่าฉีดยาชาที่เจ็บสุดอะเสร็จปุ๊บเขาจะร้อยใหม่นะคะเส้นหนึ่งตรงเนี้ยขึ้นมาตรงปลายมันก็จะเด้งขึ้นอีกเส้นหนึ่งก็คือร้อยจากปลายขึ้นไปข้างบนร้อยใหม่เสร็จก็จะฉีดฟิลเลอร์สันจมูกแล้วก็ค่อยๆปั้นใช้เวลามัน20 นาทีแล้วชอบหมอที่นี่เขาจะบอกความเสี่ยงทุกอย่างก่อนเราจะทำเลยเราก็ให้เราตัดสินใจเองว่าเราจะทำหรือเปล่าที่เราก็มันถูกกว่าจริงBy Saturday morning, it will be west of Jeju and then close to Seoul by the afternoon. พายุไต้ฝุ่นของเรายังไม่หายไปไหนจะกลับสนามบินยังไงดี And the rest of the country is under a preliminary typhoon warning. ในที่สุดพายุมันก็เบาลงแล้วเนาะสามารถเดินมาที่ป้ายรถเมล์ได้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถเมล์กลับสนามบินละ Stay indoors if possible, but if you have to go out, keep away from construction sites and traffic lights. รู้สึกเหมือนสะพานจะปิดแต่ไม่แน่ใจว่าสะพานไหนอยู่ที่สนามบินนินชอนแล้วนะคะแอบมีความวุ่นวายเล็กน้อยจริงๆไม่น้อยค่ะต้องขึ้นรถบัสใช่ปะฝนตกหนักมากยังไม่ยอมขึ้นสะพานจอดอยู่ตีนสะพานจนเขาไล่ทุกคนลงเลยต้องเรียกแท็กซี่จริงๆเรียกแท็กซี่มันตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วนะมีความงกการมาวันเดียวนี่มันก็เหนื่อยเนาะ